สำหรับภาคเหนือครับคุณผู้ชมวันนี้เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับยังเสี่ยงที่จะเจอกับพายุฤดูร้อนได้อยู่ยกเว้นแค่แม่ฮ่องสอนและพิจิตรเท่านั้นครับที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงวันนี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังคงมีอยู่4จังหวัดที่ยังต้องระวังก็คือเลยชัยภูมินครราชสีมาและอีก1จังหวัดนะครับที่เพิ่มขึ้นมาคือบุรีรัมย์ครับส่วนภาคกลางนะครับแถวนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็แถวสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องระวังเช่นเดียวกันและที่ภาคตะวันออกครับนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วตราดก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องของพายุฤดูร้อนในวันนี้อยู่นะครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมสถานการณ์พายุฤดูร้อนดูแล้วน่าจะเริ่มคลี่คลายนะครับอย่างภาคเหนือและภาคกลางเองก็มีบางจังหวัดที่ยังคงต้องระวังอยู่นะครับก็คือแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยรวมถึงกำแพงเพชรตากนะครับส่วนภาคกลางก็อยู่แถวนี้ครับอุทัยชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยส่วนภาคใต้เองครับคุณผู้ชมก็ต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเช่นเดียวกันทั้งเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชนะครับก็ต้องระวังในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับเรื่องของฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง